ที่ผมได้มันจากตรงนี้นะครับจากแถวนี้นะครับมันก็ไม่รู้ว่าจะจำบ้านเกิดมันได้หรือเปล่านะครับไม่รู้มันยังจะจำคู่มันได้หรือเปล่านะครับไม่ได้เป็นนกที่เก่งนะครับไม่ได้เป็นนกต่อไม่ได้ร้องดีร้องเยอะตอนอยู่ที่บ้านนะครับแต่ตอนที่มันอยู่ในป่านะครับผมขึ้นมานะครับเสียงมันดังกว่าเพื่อนครับเพลงก็เยอะนะครับมันร้องข่มตัวอื่นที่อยู่ด้านล่างนะครับล่างนู้นเลยนะครับล่างสุดเลยคือใครเข้ามาในถิ่นมันแถวนี้นะครับไม่ได้เลยครับหมดเลยนะครับมันคุมอยู่ตัวเดียวนะครับ3 วันกว่าผมจะได้มันมานะครับวันที่3ผมก็ได้มันเพราะว่าเอาเจ้าล็อกลีมานะครับก็มีนกตัวหนึ่งอยู่แถวๆนั้นนะอยู่ในที่มันอยู่นะน่าจะเป็นคู่ใหม่หรือว่าอาจจะเป็นตัวผู้ตัวใหม่ที่มาอยู่กับตัวเมียของมันนะอยู่แถวนั้นเลยมันก็อยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะจำบ้านมันได้หรือเปล่านะครับที่ผมพามาไม่ได้คิดว่ามันจะต่อเก่งหรือว่าร้องเก่งในป่านะครับผมก็มาลุ้นเอาวันนี้แหละนะครับแต่ที่ผมพามันมาผมคิดว่าอายุมันดีนะครับดูขนหน้ามันเต็มเลยนะขนเหลืองอายุมันดีแล้วแหละนะครับก็กินไปเยอะนะครับก็ต้องทำงานบ้างกินไปเยอะแล้วผมคิดว่ามันสมบูรณ์พอแล้วตรงที่ปีกของมันก็เป็นตอนที่มันไม่คุ้นนะครับเวลาออกจากบ้านนะครับมันก็จะบินแต่เวลามันได้เห็นสภาพแวดล้อมมันก็จะนิ่งนะครับครับผมไปเสียเวลาแล้วเดี๋ยวผมก็เอามันไปหาที่แขวนก่อนนะครับมาดูกันว่ามันจะร้องหรือเปล่ามันจะจำบ้านเกิดมันได้หรือเปล่านะครับ